สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to the Coding Session with Spot Skills ผมชื่อซุนิลครับและวันนี้เราจะทบทวนเราทำอะไรบ้างครั้งที่แล้วหลังจากนั้นเราจะทำไอเทมนี้และทำวิธีแสดงไอเทมข้างหลังครั้งที่แรกเราสั่งวิธีของแสดงหรือไม่แสดงฟอร์มนี้และหลังจากนั้นทำฟอร์มได้ครับแต่ก่อนทำฟอร์มอยากใช้วิธีของแสดงนี้ถูกต้องครับ Oops. So ใช้วิธีนั้นอย่างไรครับใช้วิธีนี้เราจะทำทั้งสามนี้ข้างใน library or dictionary และหลังจากใส่ใน dictionary ของเราครับจะแสดงที่นี้ใช้ map function ข้างใน JavaScript โอเค so ที่แรกผมจะใช้วิธีคล้ายๆกันนี้แต่ก่อนนั้นผมจะสั่ง dictionary ของเราครับ so จะเขียนว่า dummy dataและข้างใน dummy data ใช้ list และข้างใน list จะใช้ dictionary element so ข้างในนี้มี id และผมจะอธิบายว่า id ทำไมสำคัญมากแล้วก็ text ข้างในนี้คืออะไร item 1และ copy นี้และเปลี่ยนไป id ถึง id 2 item 2และ id 3และ item 3โอเคสั่ง const dummy data นี่และถ้าเกิดว่าอยากแสดงข้างหลังทีนี้ผมจะแค่ลบทั้งหมดนี้และใส่ทั้งหมดข้างใน comment out ทั้งหมดนี้และจะแสดงว่าใช้วิธีของมีแค่ div this one should be for that one ถูกและนี่ถูกใช่ครับมีแค่2 div ข้างหลังและนี่ div ของทั้งหมด container ข้างบนโอเค so with that ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผม save ที่นี่อันนี้ทั้งหมดจะลบไปแล้วและผมแค่อยากแสดงว่าข้างบนผมอยากแสดงว่า dummy data ที่นี่ครับโอเคแสดง dummy data อย่างไรครับ so ข้างหลังที่นี่ข้างบนผมจะใช้ open and close parenthesis และข้างใน open and close parenthesis เพราะว่าผมใช้ variable dummy data dot map และข้างในนี้ผมจะเขียนว่าข้างใน map จะมี variable มีฟังก์ชันดูแปลกมากแต่ว่าแค่อยากแสดงว่า dummy data จากข้างบนมีที่นี้และ dummy data dot map ถ้าเกิดว่าผมแค่อยากเขียนว่า dummy data ธรรมดาแบบนี้จะดูอย่างไรครับดูไม่ดีเพราะว่าจะมีปัญหาครับ Objects are not valid as React child object with keys id text if you mean to render a collection of children use an array instead oh okay so เขียน dot map เพราะว่า map จะกลับ array so เขียนแบบนี้และข้างในนี้if we did this now what happens okay error จะลบไปแล้วและยังไม่มีข้อมูลข้างในนี้ so we have in here our task or item และอันนี้เรียกว่าlet's do text let's do task so ข้างในนี้ variable เป็น task และข้างในนี้เขียนว่า task ธรรมดาจะดูอย่างไรครับ okay expect an assignment or function call instead saw an expression oh okay so อันนี้วิธียังไม่ถูกครับSo if we did this, จำเป็นต้องเขียน map function. So if we tossed it inside another variable, let's see what happens, and we still get the same problem. Okay, ใช้วิธีแบบนี้ไม่ได้แต่ว่าอยากใช้วิธีเพื่อแสดงนี้ so ใช้แสดงนี้อย่างไรครับ so ข้างในนี้ console.log task และจะดูข้างใน developer tools และข้างในนี้มี object และมี object มี1 id 1 id 2 id 3โอเคเขียนข้างในนี้ได้ครับ so ข้างในนี้ใช้วิธีของ div ได้ so if we did this we should be able to do a div actually copy นี้ได้ครับ so we can take item 2 or take this whole div และใส่ข้างในนี้และลบนั้นและลบนี้ and take a look at what this looks like and we have a array here
so we can do a return and there we go item 2จะแสดงว่า3ครั้งแต่ว่ามี item 2ใช้วิธีนี้อย่างไรใช้ function แบบ variable expression ใช้วิธีของ open close parenthesis task dot text task.textและมี item 1 2 3 okay cool แต่มีปัญหาที่นี่ warning each child in a list should have a unique key prop ทำไมครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะใช้ list ข้างในนี้จำเป็นต้องใช้ key prop ข้างในนี้ครับ so ข้างบนจะมี key และ key เท่ากัน task.id task.id มาจากที่ไหน task.id มาจากที่นี้ครับ so if I save that and refresh here that error goes away error ลบไปแล้วและมี item 1 item 2 item 3ถ้าเกิดว่าเขียนข้างในนี้ this is another item และ refresh ที่นี้ this is another item cool so แสดงข้อมูลข้างหลังได้ครับ alright และแค่อยากแสดงว่าใช้ฟังก์ชันข้างหลังที่นี้อย่างไรและ display data ข้างหลังที่นี้ทำไมเขียนแบบนี้ครับเพราะว่าแค่อยากแสดงว่าข้างในทั้งหมดนี้ข้างในฟังก์ชันฟังก์ชันแอปนี้ใช้วิธีแบบนี้ได้ครับและถ้าเกิดว่าผมอยากแสดง delete ฟังก์ชันที่นี้ delete button ที่นี้แค่จำเป็นต้องคลิกที่นี้ on click equals to delete item or delete task so delete task มาจากที่ไหน so delete task ไม่มี so เราจะไปข้างบนและ function ข้างหลัง function toggle form มี function delete task และข้างใน delete task console.log delete task okay so มี delete มี delete task แสดงที่นี้ครับ so ติดตั้ง button ที่นี้กับ delete task แต่ว่าข้างใน on click ที่นี้ผมอยากใช้วิธีของผ่าน id ของ task เพราะว่าผมอยากลบ id ของ task so ข้างในนี้ใช้ map และข้างใน delete เราจะใช้ filter so ข้างในนี้อันนี้ syntax ดูแปลกมากกันไปแต่ว่าเราจะสั่ง function so อันนี้คือ parentheses และใช้ arrow function และข้างใน delete task อันนี้เรียก function และข้างใน function เราจะผ่าน task.id task.id มาจากที่ไหนครับ task.id มาจากที่นี่อันนี้คือ task อันนี้ task.id เป็น key อันนี้ task.text task.text text มาจากที่ไหน task.text และนี้ task.id dummy data จริงๆเป็น array และข้างใน array เราเปลี่ยนไปถึงทุก element ทุกสิ่งที่ข้างใน array เราจะเรียกว่า task และมี task.id ที่นี้ task.text ที่นี้และข้างใน on click เมื่อไรผมจะคลิก button ของ delete เราจะเรียก function delete task และส่ง task id ถึง function และข้างใน task id ข้างใน function เราจะเพิ่ม task id ข้างในนี้และจะเรียกว่า task id ที่นี้ so ถ้าเกิดว่าจะตี delete task 3 task 2 task 1 okay cool ถ้าจะเปลี่ยนไปนี้ถึงเบอร์4 delete ที่นี้และมี task 4 okay cool เป็น id ทุกและ id เท่ากันสิ่งที่นี้ so let's change it back to 3 alright so we have 3 2 and 1 so ถ้าเกิดว่าผมอยากลบข้างในนี้ใช้ function filter so ข้างในนี้มี set or ขอโทษครับอยากใช้วิธีของ use state อีกหนึ่งครั้งครับและ use state เราอยากใช้ filter ข้างใน use state so ผมจะเพิ่ม function ที่นี้ or เพิ่ม variable const task tracker or tasks ขอโทษครับเรียกอะไรก็ได้ครับ set tasks equals to use state use state ข้างในสถานการณ์นี้คือ dummy data เป็น initial okay cool และถ้าเกิดว่าเราจะใช้วิธีแบบนี้ข้างหลังเราใช้วิธีแบบนี้ข้างหลังได้ครับ so we can use tasks here as well
Alright, so before we change this to tasks ก่อนเปลี่ยนไปนั้นถึง tasks แค่อยากแสดงว่าใช้ dummy data และมีปัญหาผมจะแสดงว่าปัญหาคืออะไรครับข้างในนี้ผมจะใช้วิธี set tasks และข้างใน set tasks ผมจะใช้ tasks dot filter และ filter ใช้วิธีคล้ายๆกันของ map function มี function variable และ arrow function ถึง function arguments คืออะไรครับและข้างในนี้จะเขียนว่า task และถ้าเกิดว่าและผมจะลบนี้ว่า task ถ้าเกิดว่าผมอยากมีจำเป็นต้องใช้คำศัพท์ return task.id does not equal task id. Okay, so moment of truth. Oh no, we have delete task. แต่ว่ามี set tasks และทีนี้มี dummy data. So dummy data จะ reload ข้อมูลนี้แต่ว่าเราเปลี่ยนไปคำศัพท์ tasks ของเราครับ so จริงๆเราอยากเปลี่ยนไป tasks ไม่อยากแสดงว่า dummy data. So if we do tasks here, then we can do delete. Then we can do delete. Then we can do delete. ถ้าเกิดว่ามี dummy data ทีนี้ครับ delete ทำงานถูกต้องไม่ได้ครับ so we can delete ใช้ถูกต้องแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่ามี dummy data ทีนี้มี delete ทีนี้ไม่ทำงานถูกต้องแต่ว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี้ถึง tasks delete ลบไปแล้วถูกต้องครับ delete ถูกต้องครับ so we did a lot today แค่อยากแสดงว่าเราทำอะไรบ้างเพราะว่าอันนี้ซับซ้อนมากข้างใน React ข้างใน JavaScript แต่เราทำอะไรบ้างครับที่แรกเรา comment out ทั้งหมดนี้เพราะว่าเราเขียนธรรมดาข้างใน project ของเราครับมีเขียนว่า item 1 item 2 item 3ทีนี้และข้างบนเราเปลี่ยนไป item 1 item 2 item 3ใน dummy data ข้างบนครับข้างใน array และข้างใน array มี dictionary item โอเคและข้างใน dictionary item เราสร้างวิธีของ map เพราะว่าที่แรกเราใช้ dummy data เพราะว่าแค่อยากแสดงว่าใช้วิธีของ display dummy data อย่างไรครับและ display ทั้งหมดสิ่งที่ข้างใน dummy data ผมอยากสามารถวิธีนี้ครับ so I want to apply this method ผมอยากสามารถวิธีนี้บนทั้งหมดสิ่งที่ข้างใน dummy data และสิ่งที่ข้างใน dummy data ข้างใน function ของ map นี้ผมจะเรียกว่า task และข้างใน task ผมจะ return div element เพราะว่าผมอยากแสดงว่า div และในข้างบน element ใน element ข้างบน element ที่แรกขอโทษครับผมจำเป็นต้องใช้คำศัพท์ key อันนี้เฉพาะข้างใน React ไม่จำเป็นต้องทำข้างใน JavaScript ธรรมดาครับอันนี้เฉพาะข้างใน React เพราะว่าถ้าเราจะใช้ฟังก์ชันของเรียก array อันนี้วิธีของเก็บทั้งหมดสิ่งที่แตกต่างระหว่างกัน so มี key task id ทีนี้ครับอันนี้จำเป็นต้อง unique ไม่เหมือนกันกับid อื่นๆอันนี้ unique id และหลังจากนั้นมี div เหมือนกันจากข้างหลังทีนี้ครับและเปลี่ยนไป item name so เปลี่ยนไป item ทีนี้ item 1 เปลี่ยนไปถึง task.text task มาจากที่ไหน task มาจากที่นี้ครับและ .text มาจากที่ไหนเป็นเรียกของสิ่งที่ข้างใน array ของเราครับ alright และหลังจากนั้นเราสร้างฟังก์ชันของ delete task so มี button นี้ผมอยากใช้วิธีของลบ task และมี on click เพราะว่าอันนี้จะ click function และเปลี่ยนไปที่เด็กมีฟังก์ชันไม่มีแบบนี้และไม่มีแบบนี้มีแค่เรียกฟังก์ชันแต่จริงๆอยากใช้ผ่านข้อมูลข้างในฟังก์ชันถ้าเกิดว่าเราอยากผ่านข้อมูลข้างในฟังก์ชันนี้จำเป็นต้องใช้ฟังก์ชันแบบนี้ครับ so we have to change it to a function call และผ่านข้อมูลข้างในฟังก์ชันได้ครับ alright หลังจากนั้นเรียกข้อมูลข้างบนมี delete task และฟังก์ชัน delete task ผ่าน task id ข้างในนี้ expect task id ข้างใน delete task และแค่อยากแสดงว่า task id คืออะไรและจริงๆเราอยากลบ task จาก tasks filter โอเคเราสร้าง const tasks และ set tasks
และ our initial state คือ dummy data ที่เด็กเราจะ load tasks นี้จะ load กับ dummy data และหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไปข้อมูลจะเปลี่ยนไปและใส่ข้อมูลข้างใน tasks อีกครั้งครับเราทำวิธีนั้นทีนี้ครับ so set tasks คือ tasks dot filter ไม่ใช่ map ใช้ filter และ filter จะเรียกว่าข้างในสิ่งที่ของ tasks มี task สิ่งที่เรียกว่า task ข้างใน variable นี้และ return task id ไม่เท่ากัน task id so ถ้าจะ click delete task ทีนี้จะมีวิธีของ task id จากที่นี้ or จากที่นี้ไม่เหมือนกับที่นี้ so ถ้าไม่เหมือน return ได้ครับถ้าเหมือนกันไม่ return ครับ so อันนี้จะ cycle through ทั้งหมด task 1 task 2 task 3 และ task id 1ไม่เท่ากัน task id task 2ไม่เท่ากัน task id return ได้ใส่ใน tasks ได้ใส่ใน tasks ได้แต่สุดท้ายมี task id เบอร์3เหมือนกันกับ task id 3ทีนี้เหมือนกันถ้าเกิดว่าไม่ถ้าเกิดว่าเหมือนกันและไม่เท่ากันthen we don't return it so we do not return this back to tasks ไม่กลับถึง tasks so task id task.id 2 does not equal task 3 oh no task id 3เท่ากัน task id 3 oh อันนี้จริงๆไม่กลับข้างใน tasks so a little confusing play with this และ syntax wise ถ้าจะลบ return และลบสุดท้าย curly bracket และทีนี้เปลี่ยนไปนี้ถึง tasks then this will work just the same so ถ้าเกิดว่ามี return ข้างบนทีนี้หรือไม่มี return ข้างบนทีนี้แล้วแต่คนครับถ้าเกิดมี live function ข้างในนี้ใช้ curly braces และ return ในสถานการณ์นี้ของ map มี live function ข้างในนี้ใช้วิธีไม่มี return ใช้ไม่ได้เพราะว่ามี live function ข้างในนี้และถ้าเกิดว่ามีแค่หนึ่งสิ่งที่แบบนี้ใช้ return ไม่ต้องใช้คำศัพท์ return ใช้ลบ curly braces หรือลบคำศัพท์ return ด้วยครับ so up to you how you want to do that JavaScript is very confusing play with the syntax ผมจะแค่ copy นี้และใส่ข้างหลังและลบนั้นและลบนั้น this is correct this is correct so ในสถานการณ์นี้ I'm just going to comment that out no need for return statement if there is one conditional okay so โอเคอยากแสดงนั้นครับ and we'll just delete or comment that out and ตอนนี้จำเป็นต้องสุดท้ายเปลี่ยนไป dummy data จากที่นี้ถึง tasks ที่นี้ครับเพราะว่าเราทำอะไรบ้างครับเราใส่ทั้งหมดข้อมูลของ dummy data ที่นี้เราใส่ทั้งหมดข้อมูลข้างใน tasks variable so ตอนนี้ tasks และ dummy data เหมือนกันแต่ว่า set tasks ไม่มีควบคุมบน dummy data set tasks มีควบคุมบน tasks so ใช้ set tasks และ tasks ด้วยกันครับและข้างในนี้ set tasks จะเปลี่ยนไป tasks array และเปลี่ยนไปสิ่งที่ข้างใน tasks ใช้วิธี filter หรือใช้ filter หรือใช้ map ทั้งสองวิธีก็ได้ครับและในอนาคตจะแสดงว่าใช้ form อย่างไรและใส่ข้อมูลข้างในนี้อย่างไรครับและหลังจากนั้นเราแยกกันทั้งหมดฟังก์ชันนี้ข้างในไฟล์ของตัวเองและแสดงว่าใช้ React ถูกต้องอย่างไรครับโอเค so ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody